สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับอาชแนลอีกแล้วครับวันนี้เราจะมาเทียบน้ำเสียงครับของ TDK DS5000Q ครับกับตัว Mega 9002 Pro ครับคูปั๊บนะครับมื้อนี้เฮาสิลองขับเบสลองดูนะครับว่าจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับค่าตัวนะครับแน่นอนว่าถ้ามือหนึ่งเนี่ยราคาน่าจะใกล้เคียงกันครับมือหนึ่งตัวนี้นะครับส่วนมือ2เนี่ยแล้วแต่ท่านไหนหาได้ครับตัวนี้ก็ยังไม่หลุดยังไม่ลงจาก 30,000 นะครับวันนี้นะครับเราจะลองเทียบให้ดูนะครับโดยการที่channel หนึ่งลากเบส21 2 ใบนะครับตัวนี้ก็ลากกลางนะครับแล้วก็ตัว DS 5000Q เนี่ยchannel หนึ่งนะครับลากเบส2 ใบเช่นเดียวกันแล้วก็ลากกลาง1 ใบเช่นเดียวกันนะครับจะให้ดูครับนี่ตู้ลำโพงครับที่เราจะใช้ครับเป็นตู้ลำโพงของ M Audio ครับมีอยู่4 ใบนะครับแต่ว่าใช้แค่2 ใบครับใบนี้นะครับกับใบนี้นะส่วนตู้เบสนะครับเราจะใช้คู่นี้นะครับเป็นทาร์ปครับคู่นี้เป็นทาร์ปส่วนคู่นี้เป็น TDK DS5000Q ครับ4 ใบบนไม่ได้ใช้ครับ4 ใบบนไม่ได้ใช้เราจะตั้งกล้องอยู่กึ่งกลางก็แล้วกันครับตอนนี้ห่างจากตัวตู้ประมาณ1 เมตรครับประมาณ1.5 เมตรฟังที่ TDK ก่อนนะครับตัวนี้ครับ
นี่คือน้ำเสียงของทาง TDK 5000Q ครับแล้วก็ทางทับ9002 Pro นะครับลองฟังเบิงพี่น้องนะครับว่าน้ำเสียงนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับชอบฟังใดชื่นชอบฟังใดนะครับอย่าลืมคอมเมนต์น้ำเด้อครับนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe น้ำเด้อครับผมครับสวัสดีครับ